สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้สงครามอ่าวเริ่มต้นขึ้นด้วยการที่อิรักลุกลานคูเวตเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 1990 เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับการทำความเข้าใจกับตะวันออกกลางในปัจจุบันวันนี้เรามาดูเรื่องราวของสงครามอ่าวซึ่งสร้างระเบียบโลกใหม่ที่ทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นศูนย์กลางและทำให้กลายเป็นสาเหตุของสงครามอัฟกานิสถานและสงครามอิรักครั้งที่ 2 กันค่ะเพื่อให้เข้าใจถึงสงครามอ่าวที่ปะทุขึ้นในปี 1990 เราต้องย้อนกลับไปในทศวรรษ 1900 เมื่อมีการค้นพบน้ำมันในประเทศที่ตอนนี้ก็คืออิหร่านในปี ค.ศ. 1901 วิลเลียม ดาชีชาวอังกฤษได้รับสิทธิ์ในการขุดน้ำมันภายในอิหร่าน โดยให้เงินจำนวน 20,000 ปอนด์และกำไร 16% จากการขายน้ำมันให้แก่มูซาฟาอิดินซึ่งณตอนนั้นเป็นกษัตริย์แห่งเปอร์เซียซึ่งตอนนี้ก็คืออิหร่านในปัจจุบันในเดือนพฤษภาคม 1908 มีการค้นพบแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอิหร่านและตามคำขออย่างหนักจากรัฐมนตรีกองทัพเรือวินสตัน เชอร์ชิลล์ผู้รู้คุณค่าเชิงกลยุทธ์ของน้ำมันรัฐบาลอังกฤษได้เข้าไปซื้อหุ้น 51% และบริษัทน้ำมันแองโกลเปอร์เซียก็ได้จัดตั้งขึ้นบริษัทแองโกลเปอร์เซียได้เปลี่ยนเป็นบริษัทแองโกลอิหร่านในปี 1935 และอีกครั้งหนึ่งในปี 1954 เปลี่ยนชื่อเป็น British Petroleum นั่นก็คือ BP บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ในปัจจุบันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแบบนี้อย่างไรก็ตามในขณะที่ความไม่พอใจของประชาชนต่อราชวงศ์คาจาร์ที่ทุจริตสมรู้ร่วมคิดกับอังกฤษมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเลซาคารซึ่งเป็นทหารก็ได้ก่อรัฐประหารในปี 1921 และขึ้นเป็นกษัตริย์หลังจากนั้นราชวงศ์ปาลาวีก็เริ่มต้นขึ้นเพื่อหลุดพ้นจากอิทธิพลของอังกฤษได้มีการสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับเยอรมันจ้างที่ปรึกษาทางการเงินชาวอเมริกันและส่งเสริมความทันสมัยให้เกิดขึ้นในอิหร่านแต่ด้วยการระเบิดของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1939 เมื่ออิหร่านประกาศตัวเป็นกลางและปฏิเสธที่จะร่วมมือกับฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งมีอังกฤษและสหภาพโซเวียตโดยเกรงว่าเยอรมันจะเข้ายึดแหล่งน้ำมันของอิหร่านและบุกอิหร่านโดยทางภาคเหนือถูกครอบครองโดยสหภาพโซเวียตและทางใต้โดยอังกฤษในเวลานั้นเลซาคารมอบบัลลังก์ให้กับลูกชายของเขาโมฮัมหมัดเลซาและลี้ภัยไปแอฟริกาใต้ต่อมาภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในขณะที่กระแสชาตินิยมได้แพร่กระจายไปทั่วโลกการเคลื่อนไหวเพื่อขับไล่มหาอำนาจตะวันตกก็เกิดขึ้นเช่นกันในอิหร่านและในปี 1950 เมื่อซาอุดิอาระเบียลงนามในสัญญากับบริษัทน้ำมันของอเมริกาเพื่อแบ่งกำไร 50-50 ความไม่พอใจกับอังกฤษก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นในขณะนั้นอังกฤษตกลงที่จะให้ผลประโยชน์แก่อิหร่าน 16% แต่ในความเป็นจริงแล้วให้อิหร่านเพียง 8-10%หลังจากที่อังกฤษปฏิเสธข้อเสนอให้เปลี่ยนผลกำไรจากการขายน้ำมันเป็น 50-50 ในปี 1951 Mercedes นักชาตินิยมที่สนับสนุนให้น้ำมันเป็นของชาติได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากชาวอิหร่านและวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ Mercedes ได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชบัญญัติกฎหมายยึดอุตสาหกรรมน้ำมันให้กลับมาเป็นของรัฐได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาด้วยเหตุนี้อังกฤษจึงวางแผนที่จะบุกอิหร่านโดยการระดมกำลังทหารแต่สหรัฐคัดค้านการรุกรานอิหร่านโดยกังวลว่าโซเวียตจะเข้ามาแทรกแซงสหรัฐอเมริกาและอังกฤษซึ่งไม่ต้องการให้อิหร่านควบคุมน้ำมันทำให้บริษัทน้ำมันของอเมริกาและอังกฤษซึ่งครองตลาดน้ำมันโลกคว่ำบาตรน้ำมันอิหร่านและปิดกั้นเส้นทางการส่งออกน้ำมันของอิหร่านมาตรการการปิดล้อมนี้ทำให้รัฐบาลของโมลาเดสประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามเขาไม่ยอมจำนนต่อการคุกคามของอังกฤษโดยกล่าวว่าหากคนรุ่นปัจจุบันไม่สามารถขายน้ำมันของเราได้เนื่องจากการห้ามนำเข้าของอังกฤษเราก็ปล่อยให้น้ำมันอยู่ในพื้นดินสำหรับคนรุ่นต่อไปได้ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือกษัตริย์ปาลาวีที่ 2 ซึ่งถูกจำกัดการปกครองภายใต้รัฐบาลของโมลาเดสได้ปลดโมลาเดสจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงฝ่ายเดียวในปี 1953ด้วยเหตุนี้ชาวอิหร่านจึงประท้วงและการประท้วงได้ขยายในวงกว้างกษัตริย์ปาลาวีที่ 2 ถูกเนรเทศไปยังกรุงโรมและเนื่องจากสถานการณ์ในอิหร่านเช่นนี้ไม่เอื้อมหน่วยต่อสหรัฐอเมริกาและอังกฤษสหรัฐอเมริกาและอังกฤษจึงวางแผน Operation Ajax หรือปฏิบัติการ Ajax เพื่อล้มล้างระบบการปกครองของโมลาเดสและฟื้นฟูกษัตริย์ปาลาวีไป
เป็นการปฏิบัติการร่วมระหว่าง CIA และหน่วยข่าวกรองของอังกฤษ MI6 โดยในตอนแรกปล่อยให้เกิดการจลาจลในอิหร่านและปล่อยให้ทำการรัฐประหารในนามความมั่นคงทางสังคมเป็นการปฏิบัติการเพื่อฟื้นฟูปาลวีที่ 2 ขึ้นเป็นกษัตริย์และในที่สุดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 1953 ในการรัฐประหารของทหารที่นำโดยนายพลซาเดห์รัฐบาลชาตินิยมที่นำโดยโมซาเดห์ถูกโค่นล้มและปาลวีที่ 2 ได้กลับสู่บัลลังก์อย่างไรก็ตามปาลวีที่ 2 ซึ่งกลับมาในลักษณะนี้ได้ก่อตั้งซาเวกซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองด้วยความช่วยเหลือจาก CIA ของสหรัฐและกดขี่ผู้ไม่เห็นด้วยซึ่งทำให้ประชาชนโกรธมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ผลกำไรส่วนใหญ่จากการขายน้ำมันยังตกเป็นของชนชั้นปกครองของอิหร่านทำให้ชีวิตของประชาชนทั่วไปยากลำบากขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 1970 สถานการณ์เลวร้ายลงถึงขนาดที่ประชากร 10% ที่ร่ำรวยที่สุดของอิหร่านเข้าครอบครองมากกว่า 40% ของ GDP การเมืองที่กดขี่การแบ่งขั้วความมั่งคั่งอย่างชัดเจนและความโกรธของประชาชนที่มีต่อสิ่งเหล่านี้ในที่สุดก็แสดงออกมาในการปฏิวัติอิหร่านในปี 1979 สิ่งที่อิหร่านได้รับหลังจากประสบความสำเร็จในการปฏิวัติอิสลามนั่นก็คือการถูกแยกออกจากประชาคมระหว่างประเทศการปฏิวัติอิสลามที่ประสบความสำเร็จในอิหร่านทำให้ชาวชาตินิยมอาหรับหวังว่าพวกเขาจะสามารถหลุดพ้นจากอิทธิพลของตะวันตกและสร้างรัฐสำหรับชาวอาหรับได้แต่สิ่งนี้ทำให้ชนชั้นปกครองที่ปกครองรัฐอาหรับกลัวว่าการปฏิวัติอาจเกิดขึ้นในประเทศของตนโดยเฉพาะในอิรักซึ่งมีพรมแดนติดกับอิหร่านและการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านถือว่าเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่เมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบของประชากรของอิรักมุสลิมซุนนีคิดเป็นประมาณ 35% และมุสลิมชีอะห์ประมาณ 60% เป็นเวลานานที่มุสลิมซุนนีมีอำนาจทางการเมืองและมุสลิมชีอะห์ส่วนใหญ่ถูกกีดกันออกจากอำนาจดังนั้นซัดดัม ฮุสเซนซึ่งเป็นประธานาธิบดีในขณะนั้นจึงตัดสินใจทำสงครามกับอิหร่านเพื่อสกัดกั้นผลกระทบการปฏิวัติในอิหร่านที่ซึ่งอิสลามชีอะห์เป็นกระแสหลักและเพื่อรักษาเส้นทางเข้าถึงทางทะเลแห่งเดียวของอิรักนั่นก็คือทางน้ำซัดแอลอาหรับซึ่งอยู่ในข้อพิพาทกับและสหภาพโซเวียตก็สนับสนุนอิรักซึ่งมีพรมแดนติดกับอิหร่านด้วยเพราะกลัวว่าจะมีอิทธิพลต่อประเทศอิสลามในสหภาพโซเวียตในวันที่ 22 กันยายน 1980 สงครามอิหร่านอิรักได้ระเบิดขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาและประเทศอาหรับเช่นซาอุดิอาระเบียคูเวตและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็สนับสนุนฮุนเซนแห่งอิรักในการสกัดกั้นอิทธิพลของการปฏิวัติอิหร่านเมื่อเข้ารุกรานอิหร่านฮุนเซนคาดว่าสงครามจะยุติลงในเวลาอันสั้นอาวุธส่วนใหญ่ที่อิหร่านมีในตอนนั้นเป็นอาวุธที่ผลิตในอเมริกาและอังกฤษและเมื่อเกิดการปฏิวัติอิหร่านสหรัฐก็สั่งห้ามการส่งออกอาวุธและชิ้นส่วนและคาดว่าการใช้อาวุธจะเป็นเรื่องยากเป็นเพราะพวกเขาคาดว่ากองกำลังที่ต่อต้านการปฏิวัติในอิหร่านจะร่วมมือกับอิรักตรงกันข้ามกับความคาดหวังของฮุนเซนเมื่อประชาชนชาวอิหร่านรวมกันเป็นหนึ่งเดียวคนหนุ่มสาวจำนวนมากอาสาที่จะไปเกณฑ์ทหารและอิสราเอลที่ไม่ต้องการให้ฮุนเซนซึ่งเป็นศัตรูกับอิสราเอลมากที่สุดในขณะนั้นชนะสงครามได้จัดหาอาวุธให้อิหร่านและในปี 1981 เมื่อเลแกนกลายเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาเริ่มส่งอาวุธให้ทั้งอิหร่านและอิรักกล่าวว่าทั้งอิหร่านหรืออิรักเป็นเพราะสหรัฐไม่ต้องการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะสงครามอย่างท่วมท้นในที่สุดด้วยความเสียหายร้ายแรงต่อทั้งสองประเทศสงครามอิหร่านและอิรักสิ้นสุดลงในปี 1988 8 ปีในการทำสงครามสงครามอิหร่านอิรักเป็นสงครามสนามเพาะที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่1โดยมีการคาดว่ามีผู้เสียชีวิตสูงสุดประมาณ1 ล้านคนและยังเป็นสงครามที่ทำลายล้างที่ใช้แก๊สพิษอีกด้วยตรงกันข้ามกับความต้องการของสหรัฐภายหลังสงครามอิหร่านและอิรักกลายเป็นมหาอำนาจทางทหารในตะวันออกกลางเนื่องจากมีอาวุธจำนวนมหาศาลที่จัดหาให้ในช่วงสงครามอิหร่านและอิรักแต่ภายหลังสงครามสิ่งที่เหลืออยู่สำหรับฮุนเซนซึ่งคิดว่าเขาต่อสู้กับอิหร่านในนามของชาวอาหรับนั้นได้กลายเป็นหนี้มหาศาลถึง 80,000 ล้านดอลลาร์หนี้นี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอ่าวในที่สุดเนื่องจากอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมดจึงไม่สามารถจบได้ภายในคลิปเดียวโดยท่านผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวภาคต่อในคลิปหน้าค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้โดยการโอนเงินผ่านเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้
ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการโอน การกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะสงครามอิหร่านอิรักซึ่งเริ่มต้นขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันการปฏิวัติที่ปะทุขึ้นในอิหร่านไม่ให้แพร่กระจายไปยังโลกอาหรับและรักษาป้องกันเบื้องต้นให้กับโลกอาหรับสิ้นสุดลงโดยไม่มีผลใดๆแต่กลับทำให้ซัดดัม ฮุสซินมีหนี้สินมหาศาลถึง 80,000 ล้านดอลลาร์อย่างไรก็ตามหลังสงครามอิรักได้กลายเป็นมหาอำนาจทางทหารที่ดีที่สุดในตะวันออกกลางด้วยอาวุธใหม่ล่าสุดและกำลังทหาร 1 ล้านนายซึ่งถือเป็นอำนาจทางทหารที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกปัญหาคือความไม่พอใจของประชาชนและกองทัพได้สะสมเนื่องจากสงครามที่ยาวนานและเศรษฐกิจที่พังเสียหายเพราะสงครามดังนั้นสิ่งที่ฮุสเซนต้องการมากที่สุดคือเงินสำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจน้ำมันซึ่งเป็นแหล่งรายได้เพียงแหล่งเดียวในช่วงต้นทศวรรษ 1990 ราคาน้ำมันร่วงลงมาจาก 21 ดอลลาร์เป็น 13 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในเวลานั้นอิรักแย้งว่าเพื่อชำระหนี้สงครามและสร้างเศรษฐกิจใหม่ราคาน้ำมันต่อบาร์เรลควรจะอยู่ที่ 25 ดอลลาร์และหากราคาน้ำมันตกลงมา 1 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลรายได้น้ำมันของอิรักจะลดลง 1,000 ล้านดอลลาร์สาเหตุของราคาน้ำมันที่ลดลงเหล่านี้เป็นเพราะคูเวตและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผลิตน้ำมันมากกว่าที่ตกลงโดยองค์กรของประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือก็คือโอเปกฮุสเซนถือว่าการผลิตน้ำมันส่วนเกินในคูเวตและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นสงครามเศรษฐกิจกับอิรักและสงสัยว่าประเทศมหาอำนาจตะวันตกอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เหตุผลที่อิรักถือว่าประเทศตะวันตกอยู่เบื้องหลังคูเวตและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็คือหลังสงครามอิหร่านอิรักสหรัฐเสนอให้อิรักเปลี่ยนการบริหารน้ำมันเป็นแบบรัฐวิสาหกิจเพื่อชำระหนี้แต่หลังจากที่ปฏิเสธที่จะทำเงินกู้จำนวน 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่สัญญาไว้โดยสหรัฐถูกยกเลิกและเป็นเพราะไม่สามารถกู้เงินจากกลุ่มการเงินระหว่างประเทศได้อีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮุสเซนมีความโกรธอย่างแรงต่อคูเวตบนพรมแดนระหว่างคูเวตและอิรักมีแหล่งน้ำมันชื่อรูไมลาซึ่งทั้งสองประเทศมีข้อพิพาทกันเป็นเวลานานในช่วงสงครามอิหร่านและอิรักคูเวตได้พัฒนาแหล่งน้ำมันโดยไม่ได้แจ้งให้อิรักทราบและอิรักคิดว่าคูเวตกำลังขโมยน้ำมันของอิรักจากนี้สงครามมูลค่า 80,000 ล้านดอลลาร์หนี้ที่ใหญ่ที่สุดเป็นของซาอุดิอาระเบียและคูเวตฮุสเซนซึ่งคิดว่าเขากำลังทำสงครามกับอิหร่านเพื่อประโยชน์ของประเทศอาหรับได้ขอให้ซาอุดิอาระเบียและคูเวตยกหนี้สงครามให้แต่คูเวตปฏิเสธคำขอของเขาไม่เหมือนกับซาอุดิอาระเบียอันที่จริงในช่วงสงครามอิหร่านอิรัก 8 ปีราคาน้ำมันสูงขึ้นและประเทศผู้ผลิตน้ำมันในตะวันออกกลางทำเงินได้อย่างมหาศาลด้วยความโกรธกับการแสดงออกของคูเวตฮุสเซนประกาศต่อสาธารณชนถึงความต้องการของเขาต่อคูเวตในการกล่าวสุนทรพจน์ในวันที่ 17 กรกฎาคม 1990 ประการแรกให้ชดใช้ 2,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการขโมยน้ำมันของอิรักจากแหล่งน้ำมันรูไมลาที่บริเวณชายแดนประการที่ 2 ชดเชยอิรักเป็นมูลค่า 14,000 ล้านดอลลาร์ในความเสียหายที่เกิดจากการผลิตน้ำมันมากเกินไปโดยไม่สนใจโควต้าของกลุ่มโอเปกประการที่ 3 ยกหนี้สงคราม 10,000 ล้านดอลลาร์ประการที่ 4 ส่งมอบเกาะวาบาและบูบิยานให้กับอิรักด้วยเหตุนี้คูเวตจึงปฏิเสธข้อเรียกร้องของอิรักโดยกล่าวว่าเป็นอุบายของอิรักในการที่จะไม่ชำระหนี้สงครามจากนั้นในวันที่ 24 กรกฎาคมกองทัพอิรักจำนวน 2 กองทัพได้เคลื่อนไปยังพรมแดนติดกับคูเวตและเกิดความตึงเครียดระหว่าง 2 ประเทศถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วสหรัฐซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักในสงครามอ่าวได้มีนโยบายมุ่งไปยังตะวันออกกลางและอิรักอย่างไรเพื่อเข้าใจนโยบายหรือทัศนคติของสหรัฐที่มีต่อตะวันออกกลางจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับออยล์ช็อคหรือวิกฤตน้ำมันที่เกิดขึ้นในปี 1973 กันก่อนค่ะเหตุการณ์วิกฤตน้ำมันที่เกิดขึ้นในปี 1973 เมื่อโอเปกตัดสินใจลดการผลิตน้ำมันลงส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเศรษฐกิจโลกเหตุผลที่โอเปกลดจำนวนการผลิตน้ำมันลงก็เนื่องมาจากการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาต่ออิสราเอลในสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มประเทศอาหรับ
ในเวลานั้นสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้ใช้น้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกได้รับผลกระทบมากที่สุดและบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลของโลกทั้ง 7 แห่งที่มีชื่อว่า Seven Sisters ได้ควบคุม 85% ของตลาดน้ำมันทั่วโลกถูกโอนไปยัง OPEC Seven Sisters เป็นบริษัทสัญชาติอังกฤษและสหรัฐอเมริกาซึ่งหมายถึงบริษัท Royal Dutch Shell Esso Socony BP Texaco SoCal Gulf Oil หลังจากเกิดวิกฤตน้ำมันครั้งแรกเมื่อผู้นำด้านน้ำมันเปลี่ยนมาเป็น OPEC 7 บริษัทก็ไม่สามารถควบคุมตลาดน้ำมันได้อีกต่อไปก็มีการควบรวมกิจการเช่น Royal Dutch Shell ExxonMobil BP Total Chevron ConocoPhillips ซึ่งได้กลายมาเป็น 6 บริษัทเอกชนในปัจจุบันหลังจากเหตุการณ์นี้รัฐบาลสหรัฐเริ่มพิจารณาการแทรกแซงทางทหารในตะวันออกกลางเพื่อควบคุมน้ำมันที่โอนไปยังโอเปกให้กลับคืนมานโยบายของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนโดยดูจากคำพูดของเฮนรี่คิสซินเจอร์ถ้าควบคุมแหล่งพลังงานได้คุณก็จะสามารถควบคุมโลกได้อย่างไรก็ตามเนื่องจากสหภาพโซเวียตมีอยู่ในเวลานั้นการแทรกแซงทางทหารในตะวันออกกลางจึงไม่ได้เกิดขึ้นความฝันของสหรัฐนี้เป็นจริงเมื่อฐานทัพทหารสหรัฐถูกสร้างในซาอุดิอาระเบียผ่านสงครามอ่าวครั้งแรกกล่าวอีกในหนึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าการรุกรานคูเวตของฮุสเซนเป็นเหตุผลแก้ตัวสำหรับการเข้าแทรกแซงทางทหารของสหรัฐในตะวันออกกลางกลับมาที่เรื่องราวของสงครามอ่าวกันค่ะหลังจากที่อิรักส่งทหารเข้าไปที่ชายแดนที่ติดกับคูเวตในวันที่ 24 กรกฎาคมวันรุ่งขึ้นวันที่ 25 กรกฎาคมฮุสเซนได้ขอพบกับเอกอัครราชทูตของสหรัฐสิ่งที่ฮุสเซนต้องการรู้มากที่สุดก็คือปฏิกิริยาตอบสนองของอเมริกาต่อการรุกรานคูเวตในการประชุมครั้งนี้เอกอัครราชทูตสหรัฐกาสปีกล่าวว่ารัฐบาลบุชไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างประเทศอาหรับและในวันที่ 31 กรกฎาคมจอห์นเคลลี่รองรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในรัฐสภาสหรัฐได้ตอบคำถามที่ว่าถ้าคูเวตถูกรุกรานสหรัฐจะป้องกันหรือไม่เขาตอบว่าสหรัฐไม่ได้ลงนามสนธิสัญญาป้องกันประเทศกับประเทศใดๆในกลุ่มประเทศที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอาระเบียไม่ว่าสหรัฐจะเจตนาก่อให้เกิดสงครามหรือไม่แต่ทัศนคติของสหรัฐนี้ได้จุดชนวนให้เกิดสงครามในท้ายที่สุดฮุสเซนที่คิดว่าสหรัฐจะไม่เข้าไปแทรกแซงตัดสินใจอย่างโง่เขลาที่จะบุกคูเวตแทนที่จะแก้ไขข้อพิพาทด้วยการเจรจาและการตัดสินที่ผิดพลาดของฮุสเซนไม่เพียงเกิดจากทัศนคติของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการตัดสินที่ผิดพลาดของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างประเทศด้วยกล่าวอีกในหนึ่งเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1989 ก็ไม่มีใครที่มีอิทธิพลที่จะมาสามารถเฝ้าติดตามหรือควบคุมสหรัฐได้อีกต่อไปนอกจากนี้มุมมองทางเศรษฐกิจหากอิรักผนวกคูเวตซึ่งคิดเป็น 10% ของตลาดน้ำมันทั่วโลกอิรักก็จะควบคุมตลาดน้ำมันมากกว่า 20% นี่ถือเป็นปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจโลกไม่มั่นคงไม่เพียงแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยในที่สุดเมื่อเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 2 สิงหาคม 1990 ฮุสเซนก็บุกโจมตีคูเวตด้วยทหาร 300,000 นายรวมทั้งกองกำลังทหารชั้นยอดของอิรักอย่าง Republican Guard แม้ว่าจะเป็นการตัดสินสถานการณ์ระหว่างประเทศที่ผิดพลาดก็ตามท่านผู้ชมสามารถรับชมกลยุทธ์ในการทำสงครามแนวคิดและการจบลงของสงครามอ่าวได้ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องของเราสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้โดยโอนผ่านทางเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการโอนการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะในวันที่ 2 สิงหาคม 1990 อิรักทำการบุกยึดคูเวตโดยภารกิจเสร็จสิ้นภายในเพียง 36 ชั่วโมงและอิรักได้ประกาศให้คูเวตเป็นรัฐที่ 19 ของอิรักเพื่อรักษาความชอบธรรมของการแทรกแซงทางทหารในตะวันออกกลางสหรัฐอเมริกากำลังพยายามทางการทูตผ่านสหประชาชาติแต่ในขณะเดียวกันก็เตรียมวางแผนทำสงครามไปพร้อมๆกันถ้าสหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงตะวันออกกลางเพียงลำพังเมื่อมีความกังวลเกี่ยวกับการถูกมองว่าเป็นผู้รุกรานตะวันออกกลาง
พวกเขาจึงก่อตั้งกองกำลังข้ามชาติที่มีหลายประเทศเข้าร่วมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาพยายามอย่างหนักที่จะให้ประเทศอาหรับในตะวันออกกลางเข้าร่วมในกองกำลังข้ามชาติโดยเฉพาะเพื่อให้อียิปต์ซึ่งมีอิทธิพลในตะวันออกกลางเข้าร่วมในกองกำลังข้ามชาติสหรัฐเสนอเงื่อนไขยกหนี้ให้อียิปต์จำนวน 90,000 ล้านดอลลาร์และเสนอเงื่อนไขหลายประการแก่ตุรกีและซีเรียเพื่อให้พวกเขาเข้าร่วมในกองกำลังข้ามชาติด้วยและด้วยการให้ข้อมูลดาวเทียมอันเป็นเท็จแก่ซาอุดิอาระเบียว่ากองกำลังอิรักกำลังเคลื่อนเข้าใกล้ที่ชายแดนซาอุดิอาระเบียดังนั้นซาอุดิอาระเบียจึงอนุญาตให้สหรัฐและกองกำลังข้ามชาติไปประจำการอยู่ในซาอุดิอาระเบียในนามของการป้องกันประเทศซาอุดิอาระเบียปฏิบัติการ Desert Shield จึงถูกดำเนินการก่อนและซาอุดิอาระเบียเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดของกองกำลังข้ามชาติในช่วงสงครามอ่าวความสำคัญของซาอุดิอาระเบียในสงครามอ่าวนั้นชัดเจนในคำพูดของวิลเลียม กัสปาโกนิสซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายขนส่งของสหรัฐโดยเขากล่าวว่าถ้าหุ้นส่วนของเรายากจนเป็นศัตรูหรือทั้งสองอย่างเราคงอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขณะเตรียมทำการสงครามสหรัฐได้ยื่นคำขาดต่ออิรักผ่านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติโดยให้ถอนตัวออกจากคูเวตภายในวันที่ 15 มกราคม 1991 กองทัพสหรัฐเตรียมทำสงครามกับอิรักมีทหารสหรัฐประมาณ 700,000 นายกองกำลังข้ามชาติประมาณ 300,000 นายจาก 34 ประเทศเรือบรรทุกเครื่องบิน 6 ลำเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก 22 ลำเรือผิวน้ำประมาณ 60 ลำเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินทิ้งระเบิดประมาณ 1,300 ลำและรถถังประมาณ 2,000 คันสหรัฐเริ่มปฏิบัติการโล่ทะเลทรายในวันที่ 17 มกราคมเมื่อกองกำลังอิรักไม่ถอนกำลังภายในวันที่ 15 มกราคมซึ่งเป็นเส้นตายในการยื่นคำขาดสหรัฐอเมริกาใช้แนวคิด Air Land Battle หรือเป็นการผสมผสานระหว่างกองกำลังทางอากาศและกำลังภาคพื้นดินเป็นครั้งแรกในสงครามอ่าวซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการด้านสงครามที่พัฒนาขึ้นในยุโรปเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการทำสงครามกับสหภาพโซเวียตกล่าวโดยย่อก็คือ Air Land Battle เป็นกลยุทธ์ที่ขยายสนามรบไปทางด้านหลังของศัตรูและกำจัดสิ่งที่ใช้เพื่อการรบที่สำคัญเช่นศูนย์บัญชาการและควบคุมฐานทัพอากาศและหน่วยสำรองที่อยู่ด้านหลังเพื่อให้กองกำลังฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ด้านหน้าไม่สามารถรักษาแนวรบด้านหน้าไว้ได้ดังนั้นการดำเนินการของสงครามอ่าวจึงเริ่มขึ้นใน 4 ระยะโดยระยะที่ 1 คือการกำจัดสิ่งอำนวยความสะดวกด้านคำสั่งและการสื่อสารโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โรงงานพลังงานไฟฟ้าโรงงานอาวุธชีวภาพและเคมีในกรุงแบกแดดประเทศอิรักระยะที่ 2 คือการตัดเสบียงของกองกำลังอิรักโดยการตัดเส้นทางสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งรวมทั้งโรงงานอาวุธยุทโธปกรณ์ทางรถไฟและสะพานระยะที่ 3 ทิ้งระเบิดลงในกองทัพอิรักและกองกำลังติดอาวุธประจำการในคูเวตและระยะที่ 4 กองกำลังภาคพื้นดินที่ได้รับการสนับสนุนจากทางอากาศทำการทำลายกองทัพอิรักในคูเวตและนี่ก็เป็นการดำเนินการใน 4 ขั้นตอนตามหลักยุทธศาสตร์นี้ปฏิบัติการตัดระบบป้องกันภัยทางอากาศและสิ่งอำนวยความสะดวกหลักในกรุงแบกแดดเมืองหลวงของอิรักเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมโดยเฮลิคอปเตอร์อาปาชีจำนวน 6 ลำได้จอดที่ระดับความสูงต่ำและตัดสัญญาณเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า 2 เครื่องออกด้วยการใช้เครื่องบินขับไล่ล่องหน F-117 สามารถโจมตีศูนย์ควบคุมเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศและศูนย์บัญชาการสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการสื่อสารและกริดไฟฟ้าที่อยู่ลึกเข้าไปในกรุงแบกแดดได้อย่างแม่นยำด้วยระเบิดอัจฉริยะที่นำด้วยเลเซอร์ GBU-12 Payaway และ GBU-28 Bunker Busterนอกจากนี้ในทางด้านทะเลยังใช้ขีปนาวุธร่อนทามาฮอคเพื่อโจมตีฐานเรดาร์และสิ่งอำนวยความสะดวกเชิงยุทธศาสตร์ใช้โดรน DM-141 เป็นเหยื่อล่อเพื่อตรวจจับตำแหน่งของเรดาร์และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและ Y-Weasel F-4G ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการถอดระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกนำมาใช้และระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิรักถูกทำลายอย่างทั่วถึงภายใน 24 ชั่วโมงของวันนั้นเครื่องบินขับไล่ของกองกำลังข้ามชาติบินกว่า 2,000 เที่ยวและ 95% ของเรดาร์อิรักถูกทำลายในสัปดาห์ต่อมา
ในขณะนั้นเครื่องบินรบรุ่นล่าสุดของกองทัพอากาศอิรักได้แก่ French Mirage F1 และ MiG-29 ของโซเวียตได้เข้าร่วมในการต่อสู้ทางอากาศกับเครื่องบินขับไล่ข้ามชาติแต่เครื่องบินรบประมาณ40ลำถูกยิงโดยเครื่องบินขับไล่ข้ามชาติที่ได้รับการสนับสนุนจากเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าดังนั้นกลยุทธ์ของกองทัพอากาศอิรักจึงเปลี่ยนไปเป็นเพื่อรักษาเครื่องบินขับไล่มากกว่าการสู้รบและสูญเสียเครื่องบินไปเป็นผลให้เครื่องบินรบประมาณ150ลำหนีไปอิหร่านภายใต้ข้อตกลงกับอิหร่านแต่หลังสงครามอิหร่านปฏิเสธที่จะส่งคืนเครื่องบินขับไล่เหล่านี้ไปยังอิรักโดยอ้างว่าเป็นการชดใช้สำหรับสงครามอิหร่านอิรักที่ต่อสู้มาเป็นเวลา8 ปีการวางระเบิดนี้ดำเนินไปเป็นเวลา42วันและตามหลักการปฏิบัติระยะที่4ในที่สุดเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์ปฏิบัติการภาคพื้นดินได้เริ่มต้นขึ้นกับกองกำลังอิรักที่ประจำการอยู่ในคูเวตปฏิบัติการภาคพื้นดินได้ดำเนินการใน4สถานที่หลักอย่างแรกเมื่อพิจารณาถึงกลยุทธ์การป้องกันของกองทัพอิรักกองทัพอิรักได้ส่งกำลังทางทหารบนชายฝั่งด้านขวาของคูเวตเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกโดยกองกำลังข้ามชาติและสร้างแนวป้องกันด้วยทุ่นระเบิดและสนามเพาะที่ชายแดนกับซาอุดิอาระเบียและหน่วยรถถังที่ประจำการอยู่หลังแนวป้องกันและทางด้านหลังคือกองทหารชั้นยอด Republican Guard เป็นหน่วยที่เก่งที่สุดที่ถูกส่งไปประจำการกล่าวอีกในหนึ่งก็คือกลยุทธ์ของกองทัพอิรักเป็นกลยุทธ์แบบดั้งเดิมในการสร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญแก่กองกำลังข้ามชาติด้วยแนวป้องกันหลักและแนวป้องกันรองที่ประกอบด้วยหน่วยคุ้มเกราะจากนั้นโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยหน่วย Republican Guard ที่ทรงพลังดังนั้นกลยุทธ์ของกองกำลังข้ามชาติคือการล่อลวงกองกำลังอิรักบนชายฝั่งโดย Navy SEALs ซึ่งเป็นกองกำลังพิเศษราวกับว่าพวกเขากำลังดำเนินการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกนาวิกโยธินและกองกำลังพันธมิตรอาหรับบุกเข้าไปยังคูเวตจากชายแดนซาอุดิอาระเบียส่วนกองกำลังข้ามชาติรวมทั้งกองทัพที่7ของสหรัฐซึ่งเป็นหน่วยรบที่เก่งที่สุดโจมตีเข้าด้านซ้ายของคูเวตผ่านทะเลทรายและกองกำลังข้ามชาติอีกกลุ่มก็กำลังมุ่งหน้าไปยังทางด้านหลังของอิรักเพื่อทำการปิดกั้นเส้นทางการล่าถอยของกองทัพอิรักเหตุผลที่สามารถโจมตีด้านซ้ายของคูเวตผ่านทะเลทรายได้ก็เพราะ GPS สงครามอาหรับเป็นสงครามครั้งแรกที่ใช้ระบบ GPS และเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์ปฏิบัติการล่อลวงบริเวณชายฝั่งทะเลและการโจมตีผ่านชายแดนซาอุดิอาระเบียก็เริ่มต้นขึ้นสหรัฐอเมริกาประมาณการว่าทหารอิรักประมาณ 500,000 นายประจำการอยู่ในคูเวตแต่กองทัพอิรักส่วนใหญ่ที่สูญเสียความตั้งใจที่จะต่อสู้ในการโจมตีทางอากาศได้หนีไปแล้วและอีก 70,000 นายยอมจำนนกล่าวกันว่าสงครามอาหรับเป็นสงครามที่มีการต่อสู้รถถังครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2และจะเป็นสงครามรถถังแต่ก็เป็นชัยชนะฝ่ายเดียวของกองกำลังข้ามชาติรถถัง M1A1 Abrams ของสหรัฐทำลายรถถังที่72ที่ระยะ3กิโลเมตรในขณะที่รถถังหลักของอิรักที่72ต้องเข้าใกล้ภายใน1กิโลเมตรเพื่อทำลายรถถัง M1A1 ที่72ยิง3รอบต่อนาทีเนื่องจากระบบโหลดอัตโนมัติแต่ M1A1 สามารถยิงได้เร็วขึ้นด้วยการบรรจุกระสุนด้วยตัวโหลดจากจำนวนรถถัง 5,800 คันที่กองทัพอิรักมีประมาณ 3,475 คันถูกส่งไปยังคูเวตและมีเพียง 842 คันที่เหลืออยู่หลังจากการรบเมื่อสงครามดำเนินไปโดยการลุกเพียงฝ่ายเดียวในที่สุดกองทัพอิรักก็ตัดสินใจถอยทัพอย่างไรก็ตามในขณะที่เครื่องบินขับไล่ของกองกำลังข้ามชาติเปิดฉากโจมตีทางอากาศกราดใส่กองกำลังอิรักที่ถอนกำลังโดยใช้เส้นทางหลวงรถ 2,000 คันถูกทำลายบนทางหลวงและทหารอิรักจำนวนมากถูกสังหารถนนสายนี้จึงถูกเรียกว่าทางหลวงสายมรณะซึ่งฝังใจผู้คนทั่วโลกเป็นสัญลักษณ์แทนโศกนาฏกรรมของสงครามอ่าวและเหตุการณ์นี้จึงเป็นโอกาสทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลกเกี่ยวกับสหรัฐเริ่มทวีมากขึ้นสิ่งที่สร้างความประหลาดใจคือประธานาธิบดีบุชจึงรีบประกาศยุติสงครามด้วยเหตุนี้สงครามจึงเสร็จสิ้นภายใน100 ชั่วโมงหลังจากการเริ่มการต่อสู้ภาคพื้นดินเมื่อพิจารณาจากขนาดความเสียหายทั้งสองฝ่ายแล้วทหารในกองกำลังข้ามชาติจำนวน292 นายถูกสังหารขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตในกองกำลังอิรักประมาณมากกว่า 100,000 นาย
แม้ว่ารถถัง 30 คันของกองกำลังข้ามชาติจะถูกทำลายแต่รถถังมากกว่า 3,000 คันของกองทัพอิรักถูกทำลายแสดงว่าเป็นสงครามฝ่ายเดียวหลังสงครามอ่าวโลกได้รับการจัดระเบียบใหม่ให้อยู่ในระเบียบโลกที่มีสหรัฐเป็นศูนย์กลางอาวุธและกลยุทธ์ใหม่ที่ใช้ในสงครามอ่าวได้กระตุ้นให้จีนและรัสเซียส่งเสริมการพัฒนากองกำลังทางอากาศและอาวุธต่างๆนอกจากนี้ยังเป็นสงครามที่ทำให้โลกไม่มั่นคงมากขึ้นเพราะนำไปสู่สงครามในอัฟกานิสถานและอิรักและนักประวัติศาสตร์ยังมองว่าสงครามอ่าวเป็นจุดเริ่มต้นของการตกต่ำของสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็มารับชมตอนที่ 3ซึ่งเป็นตอนจบของสงครามอ่าวกันแล้วนะคะขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามและสนับสนุนช่องมาโดยตลอดและท่านผู้ชมยังสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อช่องสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้โดยการโอนเงินผ่านเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ